กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระมหาประทีปสัญญโมด็อกเตอร์เดี๋ยวขอเก็บภาพแป๊บเจ้าอาวาสวัดของปลัดเทศบาลเมืองศิลาท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศิลาท่านประธานชุมชนรวมทั้งคณะกรรมการชุมชนตลอดจนพี่น้องชาวเทศบาลเมืองศิลาที่เคารพทุกท่านนะครับครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีไหลเรือไฟประจำปี 2558 ในค่ำคืนนี้นะครับครับจากการกล่าวรายงานของท่านผู้นำหมู่บ้านประธานจัดงานในค่ำคืนนี้ถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟนะครับที่เทศบาลเมืองศิลาร่วมกับพี่น้องชาวบ้านดงทองตลอดจนพี่น้องชาวเทศบาลเมืองศิลาประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านได้จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับเป็นประจำทุกปีเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดบรรพบุรุษที่จะทำมานะครับเทศบาลเมืองศิลานะครับนับว่าเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องนะครับพี่น้องชาวเทศบาลเมืองศิลาทุกหมู่บ้าน28หมู่บ้านนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เทศบาลเมืองศิลาได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมประเพณีไหลเรือไฟนะครับร่วมกับพี่น้องชาวบ้านดงทองร่วมกับพี่น้องชาวเทศบาลเมืองศิลาทุกท่านที่จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามการจัดงานในวันนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้หากขาดความร่วมมือจากผู้นำชุมชนประธานชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านรวมทั้งพี่น้องชาวเทศบาลเมืองศิลาหากไม่ให้ความร่วมมืองานคงสำเร็จไม่ได้ต้องกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันนี้นะครับและท้ายสุดนี้ในนามดร.ยอดยิ่ง จันทพิมพ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศิลาตลอดจนคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองศิลาต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวบ้านดงทองหมู่ที่10คณะญาติพี่น้องจากทุกหมู่บ้านในเขตเทศบาลเมืองศิลาทั้ง28หมู่บ้านรวมทั้งประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนที่มีส่วนร่วมขับเคลื่อนในการจัดงานในค่ำคืนนี้จนประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับท้ายสุดนี้ในนามเทศบาลเมืองศิลาขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลอภิบาลประทานพรให้คณะญาติพี่น้องนะครับที่มาร่วมในงานในวันนี้หรือไม่ได้มาร่วมในงานในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญประสบโชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับขณะนี้ได้เวลาทุกคนแล้วผมขอเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟประจำ 2558 ณ บัดนี้สวัสดีครับ